ย้อนความสัมพันธ์ 7 EP จากคู่กัดสู่คู่รักไฟกะเพรากว่าจะรักกันผ่านทั้งความแค้นความหึงและความลับกว่า15 ปีใครจะไปคิดว่าผู้หญิงสองคนที่เปิดฉากกันด้วยการกัดกันแทบทุกครั้งที่เจอหน้าสุดท้ายจะกลายเป็นคนที่ยอมพูดออกมาต่อหน้าทุกคนว่าไฟรักน้องเพรารักมาตั้งนานแล้วจากคู่ปรับที่เหมือนจะไม่มีวันลงรอยกันกลายเป็นคู่ที่คนดูเอาใจช่วยให้รักกันจากคนที่เคยผลักไสอีกฝ่ายออกจากชีวิตกลับกลายเป็นคนที่พร้อมยืนขวางทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอและที่สำคัญที่สุดความสัมพันธ์ของไฟกับกะเพราไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นในวันที่ทั้งคู่ตกลงคบกันแต่มันเหมือนถูกผูกเอาไว้ตั้งแต่15 ปีก่อนวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเส้นทางความสัมพันธ์ของไฟอัจจิมาและกะเพราตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 7 ว่าจากคู่กัดที่เจอกันทีไรมีแต่เรื่องทำไมสุดท้ายถึงกลายเป็นคู่รักที่ทำเอาแฟนๆลุ้นกันแทบทุก EP และที่สำคัญหลังจาก EP 7 ความรักของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆหรือบททดสอบครั้งใหญ่กำลังรออยู่ไปย้อนกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะย้อนกลับไปใน EP 1 การกลับมาเจอกันอีกครั้งของไฟและกะเพราไม่ได้เริ่มต้นด้วยรอยยิ้มหวานๆหรือความประทับใจที่ดีต่อกันเลยเพราะในอดีตไฟเคยรังแกกะเพราและเมื่อกะเพรากลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งในฐานะผู้ช่วยคนใหม่ของอัคนีพ่อของไฟความทรงจำเก่าๆที่เหมือนจะจบไปแล้วกลับถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งไฟจึงเปิดโหมดแกล้งกะเพราแบบเต็มกำลังทั้งคำพูดทั้งท่าทางทั้งการหาเรื่องเรียกได้ว่าเจอกันทีไรแทบไม่มีคำว่าสงบศึกแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ไฟจะทำเหมือนไม่ชอบกะเพราแต่หลายครั้งสายตาและการกระทำของเธอกลับดูเหมือนจะสนใจอีกฝ่ายมากกว่าที่ตัวเองยอมรับขณะที่กะเพราเองก็ไม่ได้เป็นเด็กสาวคนเดิมที่ยอมให้ไฟรังแกง่ายๆอีกแล้วเธอเลือกกลับมายืนด้วยขาของตัวเองและพยายามพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้กลับมาเพื่อแย่งความรักหรือแย่งอะไรจากใครแต่ยิ่งทั้งคู่ปะทะกันมากเท่าไหร่คนดูก็ยิ่งเริ่มเห็นอะไรบางอย่างเพราะบางครั้งคู่กัดที่ดูเหมือนเกลียดกันที่สุดอาจเป็นคู่ที่สนใจกันมากที่สุดก็ได้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดและถ้า EP 1 คือการเปิดศึก EP 2 ก็คือช่วงเวลาที่หัวใจของไฟเริ่มมีอาการแปลกๆเมื่อนนทการหรือนดเพื่อนสนิทของกะเพราเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญนดไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนธรรมดาแต่เป็นคนที่แอบรักกะเพรามานานและเมื่อเธอเสนอให้กะเพราไปทำงานด้วยกันคนที่ออกอาการทันทีกลับไม่ใช่กะเพราแต่เป็นไฟเริ่มหงุดหงิดเริ่มไม่พอใจและที่สำคัญคือไม่อยากให้กะเพราไปแต่เจ้าตัวกลับยังไม่เข้าใจตัวเองว่าเพราะอะไรถึงขั้นต้องใช้บุญคุณของพ่อกดดันให้กะเพราอยู่ต่อตรงนี้เองที่คนดูเริ่มจับสัญญาณได้ว่าถ้าไม่สนใจจริงๆจะหงุดหงิดทำไมถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆจะกลัวกะเพราไปกับคนอื่นทำไมและนี่อาจเป็นครั้งแรกที่คำว่าหึงเริ่มเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของไฟกับกะเพราแม้ไฟจะยังไม่ยอมรับก็ตามและความสัมพันธ์ก็เดินทางเข้าสู่จุดที่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเมื่อไฟกับกะเพราต้องเดินทางไปหัวหินด้วยกันงานที่ควรจะเป็นเพียงงานธรรมดากลับกลายเป็นสนามรบของคู่กัดอีกครั้งทั้งคู่ยังคงกัดกันยังคงเถียงกันยังไม่มีใครยอมใครแต่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อกะเพราถูกชายแปลกหน้าตามคุกคามสิ่งที่ไฟทำในวินาทีนั้นสำคัญมากเพราะคนที่เคยแกล้งกะเพรากลับเป็นคนที่พุ่งเข้าไปปกป้องเธอโดยไม่ลังเลไฟพากะเพราหนีออกจากสถานการณ์อันตรายและเหตุการณ์นี้ยังทำให้ความทรงจำในวัยเด็กของทั้งคู่ค่อยๆกลับมาภาพของเด็กสองคนที่เคยจับมือกันวิ่งหนีอันตรายกำลังย้อนกลับมาอีกครั้งเหมือนมีบางอย่างที่ทั้งคู่พยายามลืมแต่หัวใจกลับไม่เคยลืมจริงๆหลังกลับจากหัวหินอัคนียังมอบหมายให้ทั้งคู่ทำโปรเจกต์พัฒนาเกาะร่วมกันนั่นหมายความว่าต่อให้ไม่อยากเจอหน้ากันแค่ไหนทั้งสองคนก็ต้องอยู่ใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งใกล้กันเส้นแบ่งระหว่างคู่ปรับ
กับคนสำคัญก็เริ่มบางลงทุกที EP 4 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ไฟกับกะเพราต้องเดินทางลงพื้นที่เพื่อทำโปรเจกต์พัฒนาเกาะตอนแรกทั้งคู่ก็ยังเหมือนเดิมกัดกันเถียงกันปะทะคารมกันไม่มีพักแต่เมื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นกะเพราเริ่มได้เห็นอีกด้านของไฟด้านที่ไม่ได้มีแค่ความหัวร้อนไม่ได้มีแค่ความปากร้ายแต่เป็นคนที่คอยดูแลคอยรับฟังและเริ่มมองเห็นความสำคัญของกะเพรามากขึ้นโดยไม่รู้ตัวจนกระทั่งเกิดพายุใหญ่ทั้งคู่ต้องติดอยู่ด้วยกันในกระท่อมกลางทะเลและนี่คือสถานการณ์ที่ทำให้กำแพงในใจของทั้งสองคนเริ่มสั่นคลอนอย่างจริงจังเมื่อไม่มีใครให้ต้องแสดงไม่มีใครให้ต้องเอาชนะมีเพียงไฟกับกะเพราที่ต้องพึ่งพากันความรู้สึกบางอย่างจึงค่อยๆชัดขึ้นรวมถึงเหตุการณ์ที่ทำให้กะเพราต้องอยู่ในอ้อมกอดของไฟภาพนั้นไม่ใช่แค่โมเมนต์หวานๆแต่มันเหมือนเป็นจุดที่ทำให้ความรู้สึกของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างจริงจังเพราะหลังจากนั้นถึงปากจะยังเถียงกันเหมือนเดิมแต่หัวใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว EP 5 หลังกลับจากเกาะเรื่องราวไม่ได้ง่ายขึ้นเพราะกะเพรายังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากพานีและในขณะเดียวกันความจริงบางอย่างเกี่ยวกับไฟก็ค่อยๆเปิดเผยตลอดหลายปีที่ผ่านมาคนที่คอยช่วยกะเพราในเวลาที่เธอถูกลงโทษกลับเป็นไฟคนที่ทำเหมือนรังแกคนที่ทำเหมือนไม่ชอบกลับเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเธออยู่เงียบๆแต่เรื่องที่ทำให้ไฟเริ่มกระวนกระวายหนักขึ้นก็คือการรู้ว่ากะเพรายังมีพี่จ๋าอยู่ในหัวใจไฟไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกไม่สบายใจทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่จ๋าที่กะเพราชอบมาตลอดก็คือตัวเองในวัยเด็กและเมื่อหัวใจเริ่มชัดขึ้นไฟก็เริ่มพยายามทำดีกับกะเพราถึงขั้นขอคำแนะนำเรื่องการจีบสาวมีทั้งการชวนไปเที่ยวป้อนขนมหาโอกาสอยู่ใกล้ๆจนกะเพรายังต้องถามว่าช่วงนี้ไฟดูแปลกๆใช่ค่ะเพราะนายน้อยของเรากำลังเข้าสู่โหมดจีบสาวแบบเต็มตัวแต่ปัญหาก็คือไฟไม่ได้มีคู่แข่งแค่ความรู้สึกของตัวเองเพราะนดก็ประกาศชัดว่าเธอไม่ยอมเสียกะเพราให้ใครง่ายๆและนี่ทำให้ไฟต้องเริ่มสู้เพื่อคนที่ตัวเองรักแม้จะยังไม่กล้าพูดคำว่ารักออกมาก็ตาม EP 6 เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ความรู้สึกของไฟชัดที่สุดตอนหนึ่งเมื่อไฟต้องเดินทางไปกรุงเทพพานีกลับสบโอกาสจัดการกะเพรากะเพราถูกพาเข้าไปในเหมืองเก่าทั้งที่รู้ว่าเธอกลัวความมืดและพื้นที่แคบจนในที่สุดกะเพราหมดสติแต่เมื่อไฟรู้เรื่องสิ่งแรกที่เธอทำคือรีบกลับมาช่วยไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาทะเลาะไม่มีเวลาปากแข็งมีเพียงความเป็นห่วงและเมื่อทางเข้าเหมืองถล่มทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ข้างในด้วยกันสถานการณ์ความเป็นความตายทำให้ไฟไม่สามารถซ่อนความรู้สึกได้อีกไฟเผลอสารภาพออกมาว่าเธอเริ่มชอบกะเพรานี่คือช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนจากคู่ปรับมาเป็นยอมรับว่ามีใจแต่เรื่องยังไม่จบเพราะอัคคณีประกาศว่าจะปกป้องกะเพราเสมือนลูกจนเกิดข่าวลือมากมายขณะเดียวกันนดก็ตัดสินใจสารภาพรักกับกะเพราทำให้ไฟทั้งสับสนและเจ็บปวดสุดท้ายไฟเลือกพากะเพราออกจากความวุ่นวายและครั้งนี้ไฟไม่ได้อยากเป็นเพียงคนที่คอยดูแลอยู่ข้างๆแต่เธออยากเป็นคนที่ปกป้องกะเพราด้วยตัวเองและมาถึง EP 7 ตอนที่เรียกได้ว่าเป็นการปลดล็อกความสัมพันธ์ของไฟกับกะเพราแบบแทบทุกปมไฟพากะเพราไปตั้งหลักที่ไร่ชมรักแต่ระหว่างทางกะเพรากลับรู้ความจริงในอดีตว่าไฟเคยเป็นคนขอให้พานีช่วยไล่เธอออกจากบ้านความสัมพันธ์ที่กำลังดีขึ้นจึงเกือบกลับไปพังอีกครั้งแต่ไฟเลือกไม่หนีเธอเลือกขอโทษเลือกอธิบายเลือกพิสูจน์ความรู้สึกจนในที่สุดไฟรวบรวมความกล้าและสารภาพตรงๆว่าชอบกะเพราแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือทริปเที่ยวดอยแบบ2 ต่อ 2ทำให้ทั้งคู่ได้เปิดใจถึงบาดแผลในอดีตและในที่สุดความลับที่ถูกเก็บมานานเกือบ15 ปีก็ถูกเปิดเผย เ
พี่จ๋าที่กะเพรารักและไม่เคยลืมก็คือไฟนั่นเองความรักของสองคนนี้จึงไม่ใช่แค่รักที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนถูกผูกเอาไว้ตั้งแต่วันนั้นและในที่สุดไฟกับกะเพราก็ตกลงคบกันพร้อมสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือกันอีกแต่ความสุขครั้งนี้อยู่ได้ไม่นานเพราะเมื่อกลับบ้านทั้งคู่เลือกเก็บความสัมพันธ์เอาไว้เป็นความลับเหตุผลเดียวก็คือพาณีแต่ความลับที่คิดว่าจะเก็บไว้กลับถูกเปิดเผยเร็วกว่าที่คิดเมื่อพาณีบุกมาเผชิญหน้ากับกะเพราและครั้งนี้ไฟไม่ได้หลบไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลือกความสบายใจของตัวเองแต่กลับยืนขวางเพื่อปกป้องกะเพราก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปว่าไฟรักน้องเพรารักมาตั้งนานแล้วประโยคเดียวทำให้ความลับที่ปิดมานานแตกออกทั้งหมดและทำให้พาณีถึงกับช็อกจนหมดสติถ้าย้อนกลับไปดูทั้ง7 EP ความสัมพันธ์ของไฟกับกะเพราไม่ได้เปลี่ยนจากเกลียดเป็นรักในชั่วข้ามคืนแต่มันค่อยๆเปลี่ยนทีละขั้นจากแกล้งกันกลายเป็นหึงจากหึงกลายเป็นปกป้องกันจากปกป้องกันกลายเป็นยอมรับว่ามีใจและจากมีใจสุดท้ายก็กลายเป็นความรักที่สำคัญคือตลอดเส้นทางที่ยังมีปมพี่จ๋าที่ผูกหัวใจของทั้งคู่เอาไว้ตั้งแต่เด็กทำให้ความรักของไฟกับกะเพราไม่ใช่เพียงเรื่องของคนสองคนที่เพิ่งมาเจอกันแต่เป็นเรื่องของคนสองคนที่เหมือนจะหลงทางจากกันไปนานถึง15 ปีก่อนจะกลับมาเจอกันอีกครั้งแต่ตอนนี้เรามาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดแล้วเพราะ EP 7จบลงด้วยการที่ไฟประกาศรักกะเพราต่อหน้าพาณีความสัมพันธ์ที่เคยต้องหลบซ่อนถูกเปิดเผยปมพี่จ๋าถูกเฉลยไฟกับกะเพราตกลงคบกันแล้วและคำถามสำคัญก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นของความสุขหรือเป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของทั้งคู่พาณีจะยอมรับความรักของไฟกับกะเพราหรือไม่อุปสรรคที่รออยู่จะทำให้ทั้งคู่ต้องกลับมาแยกจากกันอีกครั้งหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดหลังจากผ่านทั้งความแค้นความหึงความเข้าใจผิดและความลับกว่า15 ปีมาแล้วไฟกับกะเพราจะได้จับมือกันไปจนถึงตอนจบหรือไม่และเสาร์นี้กำลังจะได้รู้กันแล้วว่าโซ่รักอัคนีจะปิดฉากความรักของไฟและกะเพราแบบไหนจากคู่กัดสู่คนที่ยอมรับว่ารักกันจากคนที่เคยปลักใสสู่คนที่ประกาศว่าจะไม่ปล่อยมือกันอีกและจากพี่จ๋าในความทรงจำสู่คนรักที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรื่องราวของไฟกับกะเพราเดินทางมาไกลกว่าที่คิดจริงๆและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เอาใจช่วยคู่นี้มาตั้งแต่ EP 1ตอนจบครั้งนี้ก็คงเป็นอีก1 ตอนที่พลาดไม่ได้จริงๆโซรักอัคนีตอนจบเสาร์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ